ได้มาดูนี่ของจริงนี่ใหญ่กว่าในรูปเยอะมากเหมือนกันนะฮะใช่ครับก็1,000 กว่าตารางเมตรครับหลังนี้1,800 ตารางเมตรแล้วก็วันนี้ที่เรามาดูเนี่ยจะบอกว่าเป็นบ้านก็ไม่เชิงเพราะว่าจริงๆโดยฟังก์ชันเนี่ยเหมือนกับว่าที่นี่เป็นคลับเฮาส์ให้กับบ้านของคนในครอบครัวซึ่งในพื้นที่ตรงนี้ก็จะมีบ้านหลายหลังเลยนะใช่ก็1,800 ตารางเมตรแต่มีอยู่1ห้องนอนเป็นห้องนอนแขกที่ไม่ได้ระบุเจาะจงว่าใครอะไรอย่างเงี้ยครับโอเคงั้นเริ่มจากการให้มาร์คเล่าถึงโจทย์หรือ requirement จากเจ้าของก่อนดีกว่าฮะแล้วก็พื้นที่เดิมเป็นยังไงทำไมเขาถึงอยากจะสร้างบ้านบวกคลับเฮาส์ขึ้นมาอีกหลังนึงโอเคก็คือผมว่าต้องทำไปถึงก่อนที่มันจะมาหลังนี้ก่อนดีกว่าที่จริงแล้วมันจะมีบ้านเก่า2อาคารตรงนี้นะครับแล้วก็มีเรือนเซอร์วิสอยู่อีกอาคารนึงครับเราเหมือนทุกอย่างแล้วก็รวมมันมาเป็นอันเดียวแล้วไอ้2อาคารนั้นอันนึงเป็นบ้านเก่าอันนึงเป็นโรงจอดรถเป็นเหมือนโรงจอดรถของทุกคนเนี่ยแหละมันก็มีฟังก์ชันนั้นอยู่ในนี้ด้วยเดี๋ยวเราจะได้เห็นมันนะครับทีนี้มันก็แค่รวมมาแทนที่จะเอา3อันกระจายกันมันก็แค่รวมออกมาเป็นอันเดียวใหญ่ๆอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็จุดประสงค์ของเขามีเรื่องของห้องออกกำลังกายเอาที่จริงถ้าเท้าความกับมันเป็นยุคของโควิดช่วงนั้นทุกคนก็จะใส่ใจเรื่องนี้เป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเพราะทุกคนต้องอยู่บ้านอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับก็เรื่องนั้นก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เขารีเควสขึ้นมาที่อยู่ในบ้านใช่เพราะฉะนั้นไอ้3-4อย่างเนี้ยมันก็เลยรวมกันแล้วก็พอออกแบบไปสักพักนึงเขาก็เริ่มคิดว่าเขาก็อยากมีที่ที่จะรวมทั้งญาติทั้งหมดเนาะในโอกาสพิเศษเนาะปีใหม่ตรุษจีนอะไรอย่างเงี้ยครับในวันที่รวมญาติได้เขาก็อยากได้พื้นที่ที่รับรองทุกคนได้เพราะตอนนี้มันหลายคนนะครับมันไม่สามารถยัดเข้าบ้านหลังไหนได้หลังนึงแต่เท่าที่พี่ดูก็คือตรงนี้เราจะเห็นว่ามีบ้านประมาณสัก 4-5 หลังได้ไหมจริงๆตรงนี้4หลังครับแต่5อาคารโอเคแล้วอย่างพื้นที่เดิมตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้ครับแต่เดิมมันเป็นอะไรตรงนี้เคยเป็นสวนแต่เป็นสวนปิดอันนึงเป็นสวนที่ปิดทิ้งไปเลยครับแล้วก็ส่วนตัวสำหรับบ้านหลังเดียวแล้วก็ตอนหลังเขาก็เริ่มรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นส่วนที่เปิดได้ให้ทุกคนเข้ามาใช้กิจกรรมร่วมกันเหมือนเป็น multi generation อยู่ด้วยกันทั้งหมดนะแล้วก็บางทีคุณหลานก็อยากไปเจอคุณยายคุณพ่ออาจจะกลับมาจากทำงานทีหลังก็ค่อยเดินไปเจอหรือว่าคุณยายก็เป็นคนเดินเล่นอยู่ในนี้อะไรอย่างนี้ครับก็อย่างน้อยอยู่ในบ้านตัวเองก็ยังได้เห็นกันบ้างเนาะไม่ใช่แบบปิดแล้วก็แยกกันอยู่เป็นห้องๆอะไรเงี้ยครับเพราะผมว่าที่นี่เขาก็อาศัยกันอยู่แบบนี้แหละอยากให้มาร์คพูดถึงการดีไซน์บริเวณส่วนกลางตัวนี้นิดนึงฮะคืองานแลนด์สเคปเนี่ยจะไม่ได้หน้าที่ของมาร์คโดยตรงใช่ไหมใช่แต่ก็มีการปรับใหม่หมดเลยคือคอนเซปต์ของมันก็คือว่าเราอยากได้สวนที่เปิดที่สุดก่อนหน้านี้มันเป็นสวนที่ทึบมากต้นไม้โตเต็มไปหมดบังอาคารไปหมดเนาะตอนเวลาเราเข้ามาเราอยากเห็นอาคารเนี้ยตั้งแต่แรกอันเนี้ยถนนมันจะอยู่ด้านนู้นเวลาเราขับเข้ามามันจะเห็นเลยใช่แล้วมันก็จะต้องเห็นมุมเนี้ยก่อนใครนะครับในเชิงของ landscape designer ที่เขาออกแบบเขาพยายามดีไซน์ให้ทุกอย่างมัน merge แล้วก็เชื่อมกันไปหมดโดยที่ไม่ต้องมีขอบเขตแล้วก็ boundary เส้นอะไรแล้วอีกต่อไปเพราะจริงๆถนนนี้การใช้งานมันก็ไม่ได้สูงมากมีแค่คนในบ้านนะมันจะไม่มีเส้นตายตัวว่าถนนกับทางเดินมันคือเส้นไหนแต่ตอนนี้มันเชื่อมกันไปหมดแล้วแล้วก็จะมีตรงนี้ที่เป็นเหมือนแบบอันนี้ตรงกลางเลยนะใช่มันเป็นเหมือนจุดเชื่อมบ้านเก่ากับบ้านใหม่เนาะซึ่งผมว่ามันก็มีคาแรคเตอร์ดีว่ามองเห็นกันได้แล้วเขาก็ตั้งใจทิ้งอันนี้ไว้เป็น Open Area เลยนะครับอาจจะมีนั่งเล่นอะไรนิดหน่อยเพราะมันเคยมีสระน้ำอยู่ตรงนู้นนะครับแล้วมันก็จะ2อาคารเนี้ยจะมองเห็นกันได้อยู่ตลอดเวลาตอนนี้ก็ให้มาร์คพาลงมาบริเวณสนามหญ้าตรงนี้นะครับครับผม จริงๆก็จะเห็นว่าในหลายๆจุดแลนด์สเคปเนี่ยมันมีการเล่นระดับคือถึงแม้การดีไซน์มันจะดูมีความเรียบดูคลีนแต่ว่ามันก็ยังดูมันทำให้มีมิติที่น่าสนใจมากขึ้นใช่ผมว่ามันเริ่มเลเยอร์ให้ภาพรวมของอาคารอะไรเงี้ยครับใช่อย่างตอนนี้เรากดมันลงใช่ไหมครับมันก็จะแบบอาคารมันก็จะดูสูงขึ้นนิดนึงแหละครับคล้ายๆกับเหมือนบ้านที่มันถมแล้วอย่างเงี้ยมันก็จะดูสูงกว่าปกติหน่อยอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็พอลงมาอย่างตรงบริเวณพื้นตรงนี้เมื่อกี้ที่เราลงมาพี่ว่ามันก็อยู่ในระดับที่เราสามารถนั่งได้นะถูกใช่ที่จริงก็บางคนก็นั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีหลายฟังก์ชันเกิดขึ้นทีนี้จะให้มาพูดถึง exterior design บ้างครับครับการออกแบบเนี่ยมันมีโจทย์จากลูกค้าเลยไหมว่าอยากได้สไตล์แบบไหนแน่นอนเราก็ชื่นชอบงานโมเดิร์นอยู่แล้วแหละแล้วที่ออฟฟิศก็ทำงานโมเดิร์นอยู่แล้วจริงๆเขาก็เห็นจากพอร์ตเราแล้วเขาก็เลย
รู้สึกว่าก็ไปตามเวที่เราถนัดละกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็แต่เคยมีรีเควสนึงก็คือจำเป็นจะต้องใช้โครงสร้างเหล็กนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนในวงการอะไรประมาณนี้นะครับใช่แล้วก็ที่จริงอาคารเก่ามันก็มีทำไว้ด้วยเหล็กเหมือนกันนะครับโครงสร้างมันใช้เหล็กมันจะมีจุดเด่นของมันประมาณนึงนะครับก็คือว่าเรื่องยื่นหรือเรื่องสแปนเนี่ยเขาจะได้เป็นพิเศษเลยนะครับมันจะเหมือนเป็นกล่อง2กล่องนะครับวิงซ้ายกับวิงขวาที่นั่งอยู่บนกำแพงหินอยู่1อันนะครับเกี้ยงๆเลยและ2กล่องเนี้ยก็ยื่นออกมาค่อนข้างเยอะเลยที่จริงเราachieveพวกนี้ได้อะก็เพราะว่าเรื่องโครงสร้างเหล็กล้วนๆใช่มันเหมือนกับเราก็ไม่ได้โชว์ว่ามันเป็นเหล็กขนาดนั้นหรอกเพราะเราอยากได้ความเป็นบ้านอยู่แต่ก็ใช้คุณสมบัติของมันให้มากที่สุดครับแล้วอย่างพวกโทนสีหรืออย่างวัสดุก็จะเห็นว่าด้านล่างมันมีทาวเวอร์ทีนใช่ไหมครับถ้าเราสังเกตดูบ้านหลังเก่าที่จริงมันเป็นออริจินอลเลยแหละครับว่าเขาเคยมีอาคารที่กลุ่มวัสดุเนี้ยไว้อยู่แล้วนะครับเราก็รู้สึกว่าถ้าเราไปเพิ่มอีกวัสดุหนึ่งมันอาจจะดูแข่งกันหรือแตกแยกกันเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอยากให้มันฮาร์โมนีเหมือนกับว่าให้มันอยู่ร่วมกันได้เป็นมีรีเลทกันหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่อยากถามก็คือตรงพื้นที่ส่วนตรงกลางเนี่ยฮะซึ่งเรามองไปมันตีซะว่าเป็นส่วนลิฟวิ่งแล้วกันนะครับส่วนลิฟวิ่งครับก็จะเห็นว่าด้านบนมันมีโครงสร้างที่แบบยื่นออกมายึดจากข้างบนด้วยนะครับก็ผมว่าอันนี้ก็ให้เครดิตทางโอนเนอร์นิดนึงแล้วกันแกก็เล่นไปกับเราหมายความว่าตอนแรกแต่ก่อนเนี้ยออกแบบแรกมันมีเสาอยู่ครับแล้วก็เราก็เริ่มรู้สึกว่าเขาก็ถามว่าทำอะไรพิเศษเกี่ยวกับโครงสร้างเหล็กตรงนี้ได้บ้างได้ไหมอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าถ้างั้นเอางี้ไม่มีเสาเลยไหมเราก็อยากจะได้เป็นกระจกแบบ10 กว่าเมตรยาวๆเปิดโล่งๆแล้วก็เห็นวิวโดยที่ไม่ได้กระทบไม่ได้ต้องมีเสามากั้นแล้วก็คือสแปนมันกว้างมาก10 กว่าเมตรเลยใช่ตรงนี้10 กว่าเมตรเลยครับใช่แล้วถ้า2ฝั่งด้วยด้านหน้าด้านหลังนะครับแต่ก็พอวิศวกรคำนวณแล้วเขาก็เป็นกังวลเขาบอกขอสลิงไว้สักเส้น2 เส้นได้ไหมอะไรเงี้ยเพื่อความปลอดภัยเนอะแล้วก็ฟังก์ชันเนอร์ของมันก็โอเคก็ดีครับใช่แล้วก็ที่จริงตรงนั้นก็เหล็กตรงหลังคาเนี้ยก็หนามากหนาทิ่มยาวมาเลยครับจากซ้ายไปขวาแล้วก็อาศัยไอ้แมส2 ก้อนเนี้ยเป็นตัวยึดไว้เป็นเบรซิ่งเอาไว้แล้วเราก็ทิ่มทั้ง2 อันเข้าไปครับใช่ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะครับว่าพอมันเป็นห้องที่มันเปิดมุมมองได้กว้างโดยที่ไม่มีเสามาเงี้ยมันก็จะทำให้feeling เวลาที่เราเทควิวมันอีกแบบนึงใช่ครับโอเคฮะงั้นเดี๋ยวจากตรงนี้เดี๋ยวให้มาร์คพาไปดูด้านในกันครับได้เลยครับเชิญเลยครับพี่ครับอันนี้เราเข้าด้านไหนอะมาร์คก็ที่จริงด้านนี้เป็นด้านของเซอร์วิสทั้งหลายแหล่แล้วก็แบ็คออฟเฮาส์ของแม่บ้านของโปรไทยอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ก็เป็นประตูเล็กเรียกว่าประตูเล็กกันที่ access สวนได้ง่ายๆนะครับแต่ทางเข้าหลักๆมันก็จะเป็นทางที่ถนนเข้าไปเนี่ยแหละครับก็คือหลังกำแพงนี้โอเคใช่ครับผมเราเข้าไปดูมันก็จะเป็นส่วนของที่จอดรถก่อนนะที่จอดรถก่อนครับหลังกำแพงเนี้ยจะเป็นที่จอดรถทั้งหมดเลยครับใช่จากที่จอดรถนะครับพอเราเดินเข้ามาส่วนนี้ก็คือเป็นโฟเย่ใช่ครับตรงนี้เป็นโฟเย่ของบ้านแล้วซึ่งเดี๋ยวจะย้ำนิดนึงนะครับว่าตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีประตู1 บานเป็นบานเลื่อนซึ่งมันก็จะเป็นช็อตคัทออกไปยังสวนได้ถูกต้องที่เมื่อกี้มาร์คจะมีบอกแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าทางเข้าหลักที่มาร์คตั้งใจไว้อะก็คือมันเป็นจากทางนี้แหละถูกต้องตรงนี้ก็เลยเหมือนกลายเป็นที่จอดรถหลักของสมาชิกในบ้านเราด้วยนะใช่ครับก็ทุกคนกลับมาบ้านก็จะจอดตรงนี้ก่อนแล้วก็มันเลยคิดว่าเมนดอร์เนี่ยประตูใหญ่มันต้องอยู่ตรงนี้แหละใช่หรือขาไปใครมาอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะสะดวกที่สุดทีนี้มันมีอย่างหนึ่งที่พี่เห็นตั้งแต่ตอนที่เมื่อกี้เราเดินตรงเข้ามาในที่จอดแล้วก็คือการดีไซน์พื้นที่ตรงนี้ครับโดยที่มาร์คดีไซน์เป็นบันไดวนนะใช่อยากให้เล่าถึงการดีไซน์ตรงนี้นึงเพราะว่ามันก็ส่งผลในเรื่องของมุมมองความรู้สึกเวลาเราเดินเข้ามาด้วยครับผมคือบ้านหลังนี้ฟังก์ชันทั้งหมดถูกยกไปชั้น2หมดเลยชั้น1มันเป็นเหมือนเซอร์วิสล้วนๆมันก็จะมีความมืดเยอะประมาณนึงนะครับแล้วก็ความอึดอัดอะไรเงี้ยแต่ในความมืดนั้นถ้าเกิดเราใส่อะไรที่มันเป็นสครับเจอร์ฟอร์มเอาไว้หรืออะไรที่เด่นเนี่ยมันก็จะมองเห็นง่ายกว่าปกตินะครับมันก็เลยเป็นเหตุผลที่เราก็เลยเสนอโอนเนอร์ว่าอยากทำบันไดที่มันพิเศษกว่าที่อยู่ตั้งแต่ทางเข้าก็จะเห็นมันเลยอยู่ข้างๆประตูอะไรเงี้ยครับเราก็จะมันก็จะมองผ่านทะลุกระจกเปลือยตรงเนี้ยเข้ามาครับผมซึ่งในแง่การดีไซน์เนี่ยเหมือนเราก็กรุบโดยรอบ
ด้วย ใช่ อันนี้จะเป็นลามิเนตหรือเป็นอะไรนะ อันนี้เป็นวีเนียร์ไม้ วีเนียร์ไม้ เลย นะครับ ใช่แล้วก็เราอยากได้อะไรที่มันดูไอคอนิกและกลางมากๆเซนเตอร์มากๆเราโดยปกติบันไดเราก็จะเห็นว่ามันสมมาตรทั้งสองฝั่ง ครับ อันนี้เราก็พอมันเป็นรูปทรงกลมเนี่ยเราก็เลยอยากเน้นเป็นตรงแกนตรงกลาง กลาง ที่มันเหมือนบิดโชว์ความบิดของบันไดอะไรอย่างเงี้ย ค ค รั รับ บเราก็ตั้งใจเลยว่ามันจะไม่ใช่แค่ท่อกลม ปกติ ๆแต่มันเป็น จะท่อกลมๆ เกลียว นะ อันนี้ก็คือโชว์เป็นแผ่นที่มันเป็นเกลียวขึ้นไปอย่างเงี้ย ครับ มันก็สวยดีในมุมมองของการงานก่อสร้างนะค ครั รับบ แล้วไม้พวกนี้ก็ทำให้ทุกอย่างมันซอฟต์ลงอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นตรงมือจับตรงอะไรเงี้ยมันก็จะกลืนไปอีกฝั่งหนึ่งของเขา ครับก็เป็นอีกหนึ่ง sculptural form ที่ก็เหมือนกับว่าเป็น first impression แล้วกันนะ ก่อนที่จะเข้ามาในบ้านหลังนี้นะครับ ใช่ครับใช่ครับ ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันใช้งานลำบากจริงๆเราก็มีลิฟต์ให้เหมือนกัน ถูกต้องอย่างที่เราคุยมันเป็น multi generation เนอะ อ่า มันจะมีวัยที่โตขึ้นไปเลยใช่ไหมครับ ครับ ตามยายอะไรเงี้ยก็อันเนี้ยก็ wheelchair safe แล้วก็ ready ก็คือวันไหนคนไม่อยากเดินวนมึนก็ขึ้นลิฟต์ได้ครับก็ไปจุดชั้น 2 ได้เหมือนกันหมด ครับ ใช่ แล้วก็นอกเหนือจากตัวบันไดวนนะครับที่เป็น sculptural form แล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงเนี้ยมองมาจะเห็นมันมีแสง ใช่ มันเป็นมินิสกายไลท์ของเราแล้วกันเรารู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติแขกมาส่งแขกนั่งรอหรือว่าอาจจะคุยงานเล็กน้อยอะไรเงี้ยครับอันนี้มันก็เป็นจุดรอได้นะ แล้วเราก็มองว่าถ้าจุดรอมองรถอย่างเดียวก็อาจจะไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจอะไรเงี้ยเราก็เพิ่ม value ข้างบนมันบังเอิญเป็นบ่อน้ำนะครับบ่อน้ำที่ยื่นออกไป reflective pool เราก็เลยเจาะสกายไลท์อันนึงเพื่อให้ในวันที่ดีแล้วกันที่มันมีแสงเนี่ยมันก็เหมือนเป็นเรียกว่านาฬิกาเล็กๆอันนึงก็ได้แล้วมันก็จะมีเหมือนเราอยู่อควาเรียมอะครับมันก็จะมีน้ำอะไรอย่างเงี้ยเป็นเงาลงมาก็ค่อนข้างเป็นเอฟเฟกต์ที่สวยงามอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพอเวลาเงามันลงมามันก็จะมีmovement ด้วยใช่ไหม movement ได้ของน้ำอะไรเงี้ยครับเหมือนเราไปเดินในอควาเรียมเลยโอเคครับอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของ interior ก็จะเห็นว่ามีการใช้วัสดุซึ่งเป็น travertine ต่อเนื่องจากข้างนอกเข้ามาข้างในเลยเราเล่นลูกเล่นกับท travertine อีกแบบหนึ่งคนอาจจะเคยเห็นที่มันเป็นแนวนอนเนี่ยแหละคนจะชินตากับมันใช่ไหมครับเขาเรียกว่า vein cut มันก็คือตามลายหินของเขานะครับพอเราได้ก้อนหินมาอันนี้ที่จริงเราไปคัดหินเป็นก้อนมาเราก็เลยเริ่มคิดว่าถ้าเราตัดเขาในมุมมองอีกด้านนึงล่ะเหมือนกับสมมติมันก็จะได้เอฟเฟกต์อีกแบบนึงที่เรียกว่า cross cut ก็คือตัดอยู่อีกด้านถ้าเห็นภาพก็คิดจะง่ายๆว่าถ้าเรามีเนื้ออยู่ก้อนนึงที่มันมีลายเนื้อขวางเนอะแล้วเราไปตัดมันอีกด้านนึงเนี่ยมันก็จะออกมาอีกแบบนึงเกี่ยวกับใช่ก็พวกนั้นก็เลยเอามาใช้ปูในพื้นแล้วก็กำแพงทั้งหลายแหล่นะครับแต่ถ้ากำแพงที่เป็นเบลดวอลด้านหน้าบ้านเราก็ยังอยากให้เหมือนกับบ้านเก่าที่เคยเล่าไว้ใช่มันก็เลยเป็นเหมือนวัสดุเดียวกันแต่เราใช้มันในหลายๆแบบถ้าเกิดเป็นการตัดแบบแนวธรรมดาก็จะเป็นเส้นนอนใช่เป็นเส้นนอนแต่พอเราครอสคัทปุ๊บมันจะแบบจุดหรือเป็นแบบเมฆคือดูฟุ้งๆแบบมันดูพลิ้วๆหน่อยนะครับใช่ครับถือว่าน่าสนใจแต่ว่าเราก็เพิ่มการเซาะร่องอะไรบางอย่างเข้าไปด้วยใช่ไหมใช่อันนี้ก็เป็นแค่การแบ่งเศษแหละการคอนโทรลเศษให้ดีเพราะหินเวลามามันมักจะมีเศษอยู่แล้วถ้าเราตัดเป็นแผ่นสแตนดาร์ดเหมือนกระเบื้องอย่างเงี้ยมันก็จะทิ้งปลายมันเยอะเราก็เลือกไอ้ชิ้นเล็กๆเนี่ยมาฟิลให้มันเป็นเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นเศษของทั้งสแลบเลยก็ได้อะไรเงี้ยครับเราก็แค่เอามาเล่นกับมันแล้วก็สลับเป็นแพทเทิร์นให้สวยงามเศษมันก็จะได้น้อยการจัดการโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้เราจะขึ้นไปด้านบนนะครับแต่ว่าก็ย้ำอีกทีนึงว่าหลังผนังเนี้ยฝั่งซ้ายก็จะเป็นพื้นที่สวิตหมดเลยสวิตทั้งหมดเลยคือฟอยเย่เนี้ยเป็นเหมือนที่แจกทุกอย่างเข้ามาแล้วก็ซ้ายกับขวานี่ก็แทบจะไปเซอร์วิสได้อันนึงครัวไทยอันนึงแม่บ้านเผื่อบางทีเขาต้องเรียกคนมาช่วยยกของอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถ้าเกิดขึ้นไปข้างบนก็ไปสู่ข้างบนเลยครับก็อาจจะตรงนี้จะเป็นโซนที่มีหลายประตูหน่อยใช่ access ได้หลายอย่างโอเคเดี๋ยวให้มาร์คพาขึ้นไปด้านบนเลยครับได้เลยครับเชิญครับผมบรรยากาศดีเลยนะครับครับผมตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่เราคุยกันแต่ข้างหน้าแล้วใช่ครับว่าที่พี่บอกว่าเป็นส่วน living นะครับผมแล้วก็ทำเป็นสแปนกว้างๆอันนี้เราเปิดประตูบานเลื่อนรอไว้แล้วนะครับมันก็เลยทำให้เชื่อมโยงเปิดมุมมองไปเห็นบ้านแต่ละหลังตรงนี้ด้วยแล้วก็อันนี้คือดีไซน์แบบมันเป็นช่องทาง ventilation เลยถูกต้องไหมใช่ถูกต้องผมว่ามันก็
มันได้เรื่องลมแน่นอนใช่ครับเพราะว่ามัน2ด้านแล้วกว้างขนาดนี้ครับทิศฝั่งหน้าบ้านก็คือเป็นตะวันตกถ้าเฉียงไปด้านโน้นจะเป็นตะวันตกใช่คือหลังนี้เรามีปัญหากับเราต้องจัดการกับแดดบ่ายอยู่ประมาณนึงเพราะมันก็จะเข้ามาตรงนี้ก็จะเห็นที่มันยื่นชายคายื่นหรือดับเบิลสกินผิวอีกชั้นนึงอย่างเงี้ยครับก็ช่วยเยอะเหมือนกันที่เราคิดเอาไว้ครับทีนี้พื้นที่ตรงนี้ที่พี่เรียกก่อนหน้านี้ว่ามันเป็น living จริงๆแล้วหลักๆก็คือมันเป็นส่วนของเรียกว่ากอล์ฟซิมแล้วกันนะฮะใช่ที่จริงมันก็คือห้องที่เขาเอาไว้รวมตัวกันนี่แหละเราก็คิดว่าถ้ากอล์ฟซิมทั่วไปที่เราเห็นภาพจำก็คือห้องมืดๆห้องนึงเพื่อให้เห็นจออะไรเงี้ยแต่อันนี้เราก็คิดว่าพอนั้นมันอยู่ในคอนเทกต์ของบ้านเนอะแล้วไม่ใช่คอมเมอร์เชียลแล้วเนี่ยเราอยากให้มันโฮมมี่ขึ้นเราอยากให้มันสบายขึ้นเราอยากให้มันเป็นแสงเนอะตีกอล์ฟมันก็เหมือนกับการอยู่ภายนอกประมาณนึงใช่ไหมครับวันไหนที่อยากรับลมก็รับลมได้มีแอร์ก็มีแอร์ได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็มีธรรมชาติทั้ง2ฝั่งมันก็เลยกลายเป็นกอล์ฟซิมที่อยู่ร่วมกันกับพื้นที่ living ตรงนี้แล้วก็อาจจะพอมีม่านที่บังมาปิดนิดหน่อยบ้างใช่ถ้าเกิดจำเป็นเราก็คุยกับซัพพลายเออร์เขาก็สามารถทำได้ครับทีนี้ในเรื่องของมุมมองครับที่อยากจะให้เชื่อมโยงกับสมาชิกในบ้านมีการคิดไว้ยังไงบ้างฮะโอเคพอดีห้องนี้มันจัดอยู่ตรงกลางของที่ดินพอดีใช่ไหมครับมันเป็นจุดที่ถ้าเรายืนมองเนี่ยเราเห็นแทบจะทุกหลังอย่างที่พี่แก๊ปเห็นอยู่ครับแล้วก็ออริจินอลมันมีสวนเก่าอยู่เราเลยรู้สึกว่าเราต้องมีเอลิเมนต์ของธรรมชาติอะไรบางอย่างเพื่อไปเชื่อมต่อกับตรงนั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังเนี่ยมันอันนี้ไม่ใช่ไซส์ของเรามันเป็นต้นโพต้นหนึ่งที่อยู่นอกเขตของเราแต่เราก็รู้สึกว่าโอ้โหมันต้นใหญ่มากครับนี่มันเป็นน่าจะ10 กว่าเมตรได้เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าไม่ใช้นี่ก็น่าจะเสียดายก็จะเห็นมันก็จะมีบังบ้างเป็นกำแพงอะไรเงี้ยครับแล้วก็ที่เหลือเราก็อยากให้เห็นความเขียวทั้งหลายแหล่นะครับตอนนี้เราก็มายืนดูมุมนี้นะครับซึ่งมาร์คดีไซน์มาเป็น reflective pond แล้วก็เหมือนวางหินไว้2ก้อนนะใช่เราอยากได้ sculpture อะไรบางอย่างเป็นจุดดึงสายตาเนาะแล้วก็ให้มันอย่างที่บอกแหละ intention มันก็คือลิงก์กับเข้าไปกับสวนเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าก้อนหินที่มันถูกตัดมาเป็นฟอร์มเล่นแพทเทิร์นนิดนึงเนี่ยมันก็มีเสน่ห์ในตัวของมันเองอะไรเงี้ยแล้วก็ maintenance ต่ำด้วยเอาจริงๆแล้วก็ในเชิงของน้ำก็เราอยากได้บรรยากาศของมันแหละว่าพอมันมีน้ำมันก็ร่มรื่นใช่ไหมมันลิงก์กับไปตรงสกายไลท์แรกที่เราอยากได้มันก็จะเดินเห็นแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าด้านเนี้ยก็น่าจะเสนอเป็นอันนี้นะแล้วก็แน่นอน Infinity Age หมายถึงว่าให้มันเป็นสระล้นทั้งหมดนะครับแล้วก็จะได้มองแล้วมันก็เหมือนเชื่อมกับไปทั้งหลายแหล่พื้นที่สีเขียวทั้งหมดอย่างพวกกระเบื้องมาก็ตั้งใจเลือกให้เป็นแบบโทนสีดำเข้มๆเลยใช่เราอยากให้ตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นกระจกชิ้นหนึ่งให้มันสะท้อนมากที่สุดเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกสีที่มันเข้มที่สุดแล้วมันก็จะน้ำหรือ reflection มันจะชัดเจนกว่าสีออกอะไรเงี้ยครับอีกอย่างหนึ่งที่พี่รู้สึกเลยคือการเชื่อมโยงของตัว reflective pond ที่มันเหมือนยื่นเข้าไปนะแล้วก็สวนเนี่ยพอเรามองจากมุมข้างบนน่ะกลับรู้สึกว่ามันไม่ได้ไกลเท่าไหร่ไม่ได้ไกลไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอย่างการที่สวนมันมีการยกสเต็ปขึ้นมาหรือว่าสเกลของต้นไม้ที่มันใหญ่ด้วยหรือเปล่านะครับเรารู้สึกว่าเหมือนมันมีบางอย่างที่มันไหลๆจะออกไปแล้วก็ไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่ใช่ถ้าตอนนี้เรายืนอยู่ถ้าในสภาวะที่เรานั่งเนี่ยผมว่ามันจะชัดเจนขึ้นไปกว่านี้อีกอะไรเงี้ยครับใช่แต่รู้สึกว่ามันได้ระดับของมันเองอะไรเงี้ยครับโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้เนี่ยก็จะให้มาร์คพาไปดูส่วนอื่นของบ้านต่อครับแต่ว่าให้อธิบายนิดนึงครับว่าแปลนบนชั้นนี้เนี่ยจริงๆมันแบ่งเป็นพื้นที่อะไรบ้างครับก็หลักๆแล้วเรามีตรงกลางตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เราก็จะมี2วิงแยกออกเป็นซ้ายกับขวาด้านขวาเนี่ยเป็นเรื่องของสุขภาพล้วนๆเลยก็คือฟิตเนสกับออนเซ็นนะครับแล้วก็changing room ก็คือห้องแต่งตัวนะครับส่วนด้านซ้ายเนี่ยเป็นห้องของการอยู่อาศัย living ก็คือจะมีห้องรับแขกห้องทานข้าวแล้วก็ครัว pantry เป็นเชฟเทเบิลเล็กๆและข้างบนก็จะเป็นห้องนอนครับใช่เดี๋ยวเราลองไปดูฝั่งขวาก่อนก็ได้ใช่ครับผมแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับได้ครับเป็นห้องเป็นออนเซ็นขนาดใหญ่เลยนะฮะใช่ครับผมตอนนี้เราก็มาดูทางฝั่งปีกขวาของบ้านก่อนซึ่งก็มาบอกแล้วว่าจะเป็นโซนของเฮลท์นะครับฝั่งด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นห้องออนเซ็นถูกต้องส่วนฟิตเนสอยู่ข้างหลังเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงนะ
สิ่งแรกที่เห็นเลยก็คือในแง่ของการตกแต่งมันจะเป็นโทนสีเข้มหมดเลย ใช่ จะไม่ได้ใช้เป็นทราเวทีนะ ผมว่าเรื่องราวของออนเซ็นมันเป็นเรื่องของการพักผ่อนคลายเนอะ ครับ สีมืดหรือว่าไฟที่สลัวอะไรเงี้ยนั่นคือมูดที่เราอยากได้วัสดุมันก็คือหินแกรนิตสีดำพ่นไฟนะครับพอพูดถึงออนเซ็นทุกคนก็จะพูดถึงว่ามันจะต้องญี่ปุ่นขนาดไหนเราก็รู้สึกว่างานที่เราทำมันเราเอากลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นมาก็พอนะครับแกรนิตดำก็เป็นวัสดุหนึ่งที่พอจะรีเลทได้นะครับมีความเอเชียนประมาณหนึ่งนะครับแน่นอนเราก็มีเอลิเมนต์บางอย่างอย่างเช่นพวกเก้าอี้ที่เรามักจะเห็นตามในออนเซ็นเท่านั้นนะครับเอาไว้อาบน้ำนะครับหรือโซนที่อาบน้ำที่เราก็ทำดีเทลแค่สโลปเล็กๆลงไปไม่ต้องเป็นกดลงไปทั้งอันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่หรือว่าโคมไฟที่เป็นเหมือนแลนเทิร์นหน่อยๆนะครับใช่ครับแต่อย่างฝ้าก็จะเป็นฝ้าไม้นะฝ้ายังเป็นฝ้าไม้อยู่จะมีความออนเซ็นแต่อาจจะไม่ได้ออนเซ็นจ๋ามากใช่แล้วก็ฝ้าไม้เราก็เลือกเป็นไม้เทียมแน่นอนใช่ไหมครับเพราะมันมีควันแล้วก็เรื่องของกลิ่นความร้อนความชื้นอยู่ตลอดเวลาครับแล้วก็อย่างตรงนี้เองเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการทำเป็นช่องแสงจริงๆคือเหมือนเป็นประตูบานเลื่อนที่เปิดออกไปได้นะเป็นระเบียงแคบๆอย่างนี้นะใช่ครับคือพอมันเป็นอยู่หน้าบ้านแล้วก็เป็นออนเซ็นนะเป็นฟังก์ชันที่จริงโปมากๆใช่ไหมครับเราก็เลยรู้สึกโอเคสีดำช่วยได้ประมาณหนึ่งแล้วว่ามันจะเป็นพื้นที่ที่มืดไม่ได้แบบมองเข้ามาก็เห็นแบบเห็นชัดเจนขนาดนั้นแล้วก็แน่นอนเรายังอยากได้หน้าต่างที่บานใหญ่อยู่เราก็เลยเสริมมันไปด้วยผิวอีกชั้นหนึ่งเป็นฟาสาดที่ตกแต่งนะครับแล้วก็ถ้ามองตรงๆก็อาจจะเห็นกันบ้างแต่ถ้ามองจากเอียงปุ๊บก็จะไม่เห็นแล้วเพราะตัวฟาสาดเขาเป็นฟาสาดเหล็กที่ค่อนข้างลึกพอสมควรเหมือนทำเป็นครีบเป็นฟินออกมาใช่แล้วก็จริงๆถ้าต้องการความ private สุดเนี่ยก็คือเลื่อนม่านปิดหมดเลยก็มีม่านปิดแล้วก็จบเลยใช่แต่ความรู้สึกของพี่ก็คือมันก็จะเป็นห้องออนเซ็นที่ไม่ได้เป็นแบบปิดอย่างเดียวนะเราอาจจะมาแล้วก็นั่งเล่นนอนเล่นฟังเสียงน้ำอะไรอย่างนี้ก็ได้นะอันนั้นคือโจทย์ที่วอร์เนอร์ให้ไว้เลยเขาเล่าไว้อย่างนี้ว่าออนเซ็นของเขาใช่เขาแช่ออนเซ็นแต่หลังจากแช่ออนเซ็นเขาก็จะไปนั่งเล่นโทรศัพท์บ้างหรือนั่งอะไรนึกออกครับดูอะไรบางอย่างใน iPad อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยรีเควสว่าเฮ้ยพอมีที่นั่งให้เขาหน่อยนะอะไรเงี้ยบางทีมันก็เขาก็อาจจะอยากแค่ผ่อนคลายอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยในพื้นที่ของเขาอะไรเงี้ยเพราะสมมติถ้าเราคิดตามหลักอ่ะห้องเนี้ยถ้าเป็นฟิตเนสก็อาจจะเวิร์กกว่าใช่ไหมสมมติเพราะมันเปิดโล่งเรามองเห็นวิวแล้วส่วนเอาออนเซ็นเป็น private หน่อยไปซ่อนไว้ข้างหลังใช่ครับแต่นี้ก็ถือว่าเป็นการใช้งานที่แบบพอมันมีโจทย์บางอย่างจากเจ้าของที่เขาต้องการพิเศษเฉพาะตัวอะไรอย่างเงี้ยเฉพาะตัวของเขาเองจริงๆครับทีนี้พอเล่าถึงฟิตเนสเนี่ยมีการดีไซน์ไว้ยังไงบ้างฮะเป็นฟิตเนสที่พอมันหันไปด้านหลังมันก็เป็นกระจกที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเราก็อยากได้แสงเข้ามาครับแสงธรรมชาติมากที่สุดแหละแต่เราก็นึกถึงตอนพอเราทำบ้านมันก็เป็นโฮมจิมเนาะเป็นฟิตเนสที่อาจจะอบอุ่นขึ้นมานิดนึงหน่อยก็ยังใช้หินเทวันทีนอยู่ใช้ไม้อยู่เลยอยากให้มันซอฟต์มากที่สุดแล้วก็ส่วนตรงกลางที่ขั้นอยู่ระหว่างฟิตเนสกับออนเซ็นก็จะเป็นพื้นที่เปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ถูกต้องครับเป็นเจนที่เป็นห้องน้ำแล้วก็เป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วกันครับแล้วก็จะเห็นว่าเราสามารถเข้าออก access ได้จากประตู2 บานเลยใช่ครับให้มันเหมือนโฟลว์กันง่ายๆเหมือนบ้านหลังนี้มันก็จะไม่มีทางตันหรือไม่มีเดดเอนด์ว่าเดินไปแล้วจบแล้วอะไรนะครับใช่อีกอย่างที่อยากให้พูดถึงก็คือเป็นดีเทลส่วนของประตูครับครับผมมันเป็นบานอลูมิเนียมก็จะมีออปชันของกระจกให้เลือกหลายแบบนะครับกระจกผ้าที่เป็นอัดอยู่ในมีผ้าอยู่อัดอยู่ในนั้นเนี่ยก็เป็นวัสดุหนึ่งที่น่าจะตอบโจทย์เรื่องความสวยงามในเชิงความสวยงามและฟังก์ชันไปพร้อมๆกันนะครับเพราะว่าคนข้างนอกก็มองไม่เห็นคนข้างในก็มองไม่ได้แสงเข้ามาแต่เราก็ยังได้เท็กเจอร์ของผ้าที่มันทำให้ห้องมันดูซอฟต์ลงไปเลยก็เป็นอีกหนึ่งออปชันนะครับที่ก็อาจจะลองไปเลือกใช้ในงานตกแต่งอินทีเรียได้นะซึ่งจริงๆผ้าข้างในเขาก็จะมีหลากหลายแบบให้เลือกเหมือนกันใช่ครับโอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้ก็เราจะเดินย้อนกลับไปดูอีกปีกนึงนะครับผมครับไปดูว่าวิงฝั่งนั้นจะมีฟังก์ชันอะไรบ้างครับได้เลยครับเชิญเลยครับผมเราก็เดินมาปีกอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับใช่ครับผม
เมื่อกี้พอเดินผ่านมาเนี่ยก็จะมีประตูบานเลื่อนกั้นอยู่ ใช่ เราก็จะเจอกับ powder room ก่อน ใช่พาวเดอร์รูมอยู่ก่อนอยู่ด้านหลัง ครับโหแล้วก็พอเข้ามาโซนนี้เนี่ยตรงนี้คือจะเป็นส่วนที่ฝ้าเพดานมันสูงมากเลยแล้วก็ฟังก์ชันนี้ก็คือเชื่อมต่อลึกเข้าไปเลยนะฮะ ก็เป็นเราเรียกว่า living dining pantry แล้วกันคลาสสิกของบ้านเดี๋ยวนี้ยุคสมัยนี้แล้วว่าอยากให้มันเชื่อมต่อกันหมด แต่ก็มีในบางฟังก์ชันที่มันสามารถปิดกั้นได้นะครับ ครับ ใช่แล้วก็แน่นอนตรงนี้ก็เป็นห้องรับแขกมันก็เลยเป็นโถงสูงเพราะฝั่งเนี้ยครับวิงเนี้ยจะมีอยู่3ชั้นมองจากเอ็กซิเลียมันจะแบบเป็นกล่องที่ไม่เท่ากันเล่นระดับที่ไม่เท่ากัน ครับซึ่งอันเนี้ยเราก็มองเห็นแล้วว่าชั้นบนนี่ก็เป็น คือห้องแขกห้องนอน ห้องนอน ที่ แขก จริงแล้วห้องนอนแขกอันหนึ่ง ส่วนลิฟวิ่งตัวนี้ก็เลยดีไซน์เป็นดับเบิลรูมที่แบบดูโปร่งเลยนะ สูงไปเลยเปิดมุมด้วย ครับ เปิดมุม คือเป็นกระจกเข้ามุมอย่างนี้นะ ใช่เป็นกระจกเข้ามุมครับเพื่อให้มันเทควิวของทั้งส่วนได้มากที่สุดอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือถ้าเราเปิดออกก็จะเชื่อมต่อสู่พื้นที่ระเบียงข้างนอกได้ แล้วก็น้ำของเรา ได้ ใช่ครับ อินเทอร์เนียก็ยังคงตามจากส่วนอื่นมานะก็ยังเป็นโทนสว่างอยู่ ใช่ยังเป็นโซนสว่างทั้งบ้าน แล้วก็มีการใช้ทาวเวอร์ทีนเช่นเดียวกันนะครับ ล้อมาทั้งหลังเลยครับทั้งพื้นของทั้งหลังมันก็จะได้ความสมูทแล้วก็ความต่อเนื่องแหละ ครับจากส่วน living ครับเราก็เดินลึกๆต่อเนื่องเข้ามานะครับก็จะเจอกับ dining ตรงนี้แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น pantry นะครับย้ำอีกทีนึงว่าในแต่ละส่วนเนี่ยมันจะมีบานเลื่อนหรือบานเฟียมที่สามารถปิดกั้นที่สามารถปิดกั้นก็จะเปิดหมดหรือจะปิดกั้นก็ได้หรือจะเลือกยังไงก็ได้ใช่ครับแต่ว่าจุดที่น่าสนใจฮะก็คือ dining ตรงนี้เนี่ยก็เป็นฝ้าสูงแล้วก็ด้านบนมีสกายไลท์ด้วยครับผมตรงนี้มันเป็นซอกของที่ดินแหละเป็นแบบเสียบแล้วก็เป็นเดดเอ็นเป็นติ่งเข้ามาละกันทีนี้มันจะไม่ตรงพื้นที่ตรงนี้จะไม่ได้มีวิวอะไรแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าการที่มีเราเรียกนาฬิกาอันนึงแล้วกันมันก็จะสร้างความเคลื่อนไหวอะไรบางอย่างมีแสงเข้ามาแน่นอนไอ้แสงนั้นมันก็ขยับไปเรื่อยๆหรือว่าอย่างน้อยเราก็มองได้ว่าตอนนี้มันฟ้ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผมว่ามันให้ความที่ไม่อึดอัดแล้วกันครับแล้วก็ในเวลาเดียวกันมันก็เป็นเหมือนดีไซน์ฟีเจอร์ไปในตัวนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีลักษณะของเป็นโถงบันไดที่พาขึ้นไปสู่ด้านบนด้วยนะครับถูกต้องครับเราก็จะเห็นเป็นทั้งบันไดแล้วก็ช่องแสงที่เจาะไว้ก็อันนี้ก็จะเป็นบันไดที่ exit ขึ้นไปถึงห้องนอนด้านบนครับห้องนอนแขกแหละแล้วก็ส่วนด้านหลังตรงนี้ครับส่วนของ pantry นี่ก็คือเห็นว่ามีโจทย์พิเศษจากเจ้าของบ้านเหมือนกันเป็นฮอบบี้ของเขาก็เขาเลยรีเควสไว้เป็นว่าเป็นเตาเทมปัญญากินะครับก็เป็นเตาเทมปัญญากิจริงๆซึ่งเราก็ดีไซน์ให้ว่าในวันที่มันเป็นเทมปัญญากิมันก็เป็นเทมปัญญากิวันไหนที่มันจะต้องเป็นแค่ครัวฝรั่งธรรมดามันก็มีแผ่นไม้อันนึงที่มันสามารถมาปิดได้ใช่ครับเพราะฉะนั้นเคาน์เตอร์นี้เราก็เลยดีไซน์ออกมาเองนะครับส่วนในเชิงของการทำอาหารมันก็เป็นfully function ครัวฝรั่งจริงๆนอกจากนั้นในส่วนของการตกแต่งนิดนึงฮะอย่างด้านขวาตรงนี้เนี่ยสิ่งที่ใช้ในการปลูกผนังนี่มันคืออะไรครับเพราะตอนแรกพี่นึกว่าเป็นแบบฟิลวอลเปเปอร์หรือเป็นผ้านะแต่พอไปจับมันจะแบบหนืดยางใช่ไหมครับอันนี้มันเป็นวัสดุยางชนิดนึงนะครับมันเป็นพื้นยางเนี่ยแหละครับแต่เขาทอออกมาให้มันเป็นลายผ้าแล้วกันครับใช่แล้วก็ความคงทนนี่ก็แน่นอนได้เยอะกว่าเยอะเลยกว่าแค่เป็นวอลเปเปอร์นะครับหรือเป็นผ้าจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็จะเช็ดถูได้ปกติแม่บ้านก็สามารถเช็ดถูอะไรได้หมดเลยโอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้ก็ให้มาร์คพาเดินขึ้นไปดูชั้นบนกันครับได้เลยครับผมเชิญครับเราก็เดินขึ้นบันไดมานะครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่บนชั้น3ใช่ก็เป็นส่วนของห้องนอนแล้วใช่ครับก็ย้ำอีกทีนึงว่ามันก็คือเป็นส่วนที่เมื่อกี้เราเห็นหน่อยๆแล้วตั้งแต่ตอนที่เราอยู่ตรงลิฟวิ่งนะครับครับผมใช่ครับการดีไซน์เป็นยังไงบ้างครับมาร์คเราก็จะเปลี่ยนวัสดุในเชิงของพื้นแล้วว่ามันน่าจะเป็นพื้นไม้อะไรที่ซอฟต์ลงมากขึ้นเมื่อกี้พี่ก็เห็นตั้งแต่บันไดที่มันเริ่มเปลี่ยนนะใช่ก็
แบ่งบันไดเป็นครึ่งนึง ครึ่งนึงยังเป็นหินครึ่งนึงยังเป็นไม้อยู่ในเชิงของดีไซน์ด้วยเพราะมันเป็นบันไดยื่นออกมาใช่ไหมครับมันก็เลยยัง make sense ที่มันควรจะทำเป็นหินให้มันรีเลทกับชั้น2ไปนะครับแต่พอหลังจากนั้นก็เป็นอีกดีเทลนึงไม้มันก็จะกินกันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ในห้องนอนนี้ก็ตอนแรกก็ไม่ได้มีเจาะจงเพราะมันเป็นห้องแขกใช่ไหมครับเราเลยใส่ฟังก์ชันให้ครบมากที่สุดอย่างที่ควรมันจะเป็นก็คือมีเตียงมีโซฟานั่งรอมีทีวีแล้วก็อาจจะมีโต๊ะเขียนหนังสืออะไรนะครับเผื่อเอาไว้นะครับก็เป็นกลางมากที่สุด mood and tone โดยรวมก็ยังล้อไปกับบ้านทั้งหมดแต่อาจจะเริ่มซอฟต์ลงเข้าไปอีกเพราะว่ามันเป็นไม้กับไม้แล้วครับใช่ครับเปอร์เซ็นต์ของการใช้ไม้ก็จะเยอะขึ้นเลยนะครับใช่แล้วก็ส่วนของการมองเห็นเนี่ยนอกจากจะมองลงไปเห็น living ก็จริงมันเห็นภาพรวมของบ้านเลยนะใช่เรา take advantage ใช้ประโยชน์สูงสุดกับการที่มันเป็นไอ้กระจกมุมก่อนเนาะที่เราเป็นโถงสูงเนาะคืออันนี้น่าจะเป็นจุดที่เห็นกว้างที่สุดของอาคารนี้แหละครับใช่บนชั้น3นอกจากห้องนอนแล้วเนี่ยมันก็จะมีส่วนของทางเชื่อมที่เชื่อมต่อไปยังส่วนของห้องน้ำด้วยใช่ไหมครับถูกต้องครับถูกต้องแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พี่เห็นก็คือตรงส่วนทางเชื่อมเนี่ยมันจะเป็นจุดที่เราสามารถมองไปเห็นดับเบิลรูมตรงไดนิ่งได้ใช่แล้วก็เหมือนมันมีลิฟต์ด้วยถูกต้องครับก็พอมันเป็นห้องแขกเราก็ไม่ได้แน่ใจว่าใครจะมาพักที่นี่หรือวัยไหนใช่ไหมครับเราก็เลยรู้สึกว่ามันจะต้องมีลิฟต์ขึ้นมาถึงชั้น3ให้ได้มันอำนวยความสะดวกคนได้มากที่สุดนะครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวให้มาร์คพาไปดูครับเดี๋ยวเราก็จะเดินผ่านตรงทางเชื่อมซึ่งจริงๆมันก็มีความคล้ายสะพานเลยนะที่สามารถมองไปเห็นได้ใช่ครับผมเชิญเลยครับตอนนี้ก็เดินมาที่ส่วนของบล็อกอินแล้วก็ห้องน้ำนะครับก็จะเป็นคอนเซ็ปต์คล้ายๆกันกับตรงออนเซ็นและก็อยากให้มันมืดลงนะครับแล้วก็ผ่อนคลายมากขึ้นในโซนอันเนี้ยมันก็เหมือนเป็น walk in กับห้องน้ำผสมกันอยู่โดยปกติที่มันจะแยกกันเนี่ยowner เขาก็มี request ไม่เชิงว่า request ว่ามันจะต้องเชื่อมกันแต่เขา request ว่าขอให้มันเป็นห้องใหญ่ๆแล้วกันมันไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นซอกๆ compartment อะไรอย่างเงี้ยเยอะเราก็ออกแบบให้มันเป็น open plan ประมาณนั้นเลยครับใช่แต่ก็จะเห็นว่ามืดอยู่ตัวอ่างนี่ก็จะเหมือนเป็นตัวกลางที่เป็น partition กั้นแบ่งด้วยใช่ระหว่างเลยอะไรเงี้ยครับก็แทนที่จะกั้นโดยกำแพงแล้วก็ไอแลนด์เนี้ยมันเหมือนเป็นครึ่งนึงเป็นสำหรับอ่างล้างหน้าแล้วครึ่งนึงสำหรับเป็น walk in ไปในตัวใช่ครับเอาจริงๆหรือว่ามันจะผสมกันวางมันก็ไม่ได้ผิดอะไรขนาดนั้นครับก็ส่วนของ walk in ก็ยังคงมีที่เป็นระบายเป็นไม้ตู้เสื้อผ้าเป็นไม้อยู่นะครับแล้วก็อันนี้คือโต๊ะเครื่องแป้งหน้าเลยใช่ครับผมครับพออีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอ่างแบบพิเศษเธอนะครับใช่ครับพิเศษเธอตรงชาวเวอร์ก็จะเป็น stand alone มันเคยมีโจทย์หนึ่งเลยที่โอนเนอร์ให้ก็คือว่าขอให้มันไม่เป็นห้องปิดเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยากอยู่ในชาวเวอร์ที่เป็นห้องปิดหรือชักโครกที่เป็นห้องปิดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็โดยความที่มันไม่เป็นบ้านแล้วเนอะพอมันไปคลับเฮาส์อย่างเงี้ยเราก็อาจจะออกแบบได้ให้มันเปิดมากขึ้นมันก็เลยกลายเป็นชาวเวอร์ที่มันแบบ stand alone อยู่ตรงกลางแล้วก็มีกระจกบังเอาไว้เฉยๆใช่มันเดินวนรอบได้อะไรเงี้ยครับถ้าพูดตามตรงก็อาจจะเซ็กซี่นิดนึงอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็ใช้ดีเทลเดิมด้วยดีเทลที่แบบว่าไม่ต้องกดทั้งพื้นลงไปก็แค่ปาดให้น้ำมันไหลไปก็พอใช่ครับซึ่งการดีไซน์เป็นแบบปาดแบบนี้เอาจริงพอตอนอาบจริงๆครับมันมีเลอะๆออกมาบ้างไหมใช่ถามว่ามันมีไหมพอดีพื้นที่เราใหญ่เอเรียมันใหญ่มันเลยครอบคลุมได้ง่ายแล้วมันก็เลยทำดีเทลเนี้ยได้แต่ถ้าแน่นอนว่าในพื้นที่ที่จำกัดเนี่ยก็อาจจะยากหน่อยอาจจะเลอะเยอะหน่อยไออันเนี้ยมันก็แบบพอมันกว้างปุ๊บเนี่ยก็ยกเว้นว่าเราอาบรุนแรงจริงอาจจะมีกระเด็นบ้างแต่ถ้าไม่งั้นก็โอเคครับแล้วก็พวกโถสุขภัณฑ์ต่างๆก็คือจะไม่ได้เป็นห้องแยกไม่มีห้องเลยเขาขอเลยเป็นไว้ครับก็จะเห็นว่าเนี่ยมันมีเฟอร์นิเจอร์บางอย่างที่ขยายสเกลมากขึ้นให้รู้สึกว่าใช้งานในพื้นที่แห่งนี้ได้นานขึ้นได้นะใช่เพราะว่ามันเป็นอะไรที่บางทีในบ้านทั่วไปเราไม่ได้ทำนะครับหรือว่าอาจจะมีโอกาสน้อยที่ได้ทำแต่ในอันนี้คอนเทกต์มันเหมาะมากๆเราก็เลยนำเสนอไปครับแต่ก็รู้สึกว่ามันเริ่มต้นด้วยพอเป็นคลับเฮาส์มาก็เลยอาจจะทำอะไรที่มันแตกต่างจากบ้านได้ที่มันออกนอกกรอบนิดนึงแต่พี่ก็คิดว่าไม่แน่นะคนที่ได้ดูวันนี้อาจจะได้ไอเดียว่าแบบต่อให้ฉันทำบ้านไม่ได้คลับเฮาส์อะฉันก็อยากได้สเปซแบบนี้ก็ได้ใช่ครับจริงๆการที่มันมี walk-in closet อยู่ข้างในกับห้องน้ำอะ
มันต้องระวังเรื่องแบบความชื้นหรือ ความ อะไร ชื้น ไหมฮะ แน่นอนมีนิดหน่อยเนาะ อืม แน่นอนแต่พอมันเป็นห้องที่ใหญ่พอ ครับ แล้วเรามีหน้าต่างที่ใหญ่พอเนี่ย อืม มันก็ผมว่าไอ้เรื่องนั้นก็เป็นเรื่องรองแล้ว ครับ ใช่ก็เป็นเรื่องของการดูแลนิดนึงนะครับแต่สมมติว่าเราเปิดหน้าต่างหรืออะไรเงี้ยมันก็หมด ช่วยได้ แน่นอน อยากจะถามมาร์คถึงความรู้สึกหลังจากที่ได้มาดีไซน์บ้านหลังนี้เมื่อกี้เราคุยกันแบบหลังกล้องฮะแล้วมาร์คก็เล่าว่าจริงๆมาร์คเองเวลาดีไซน์จะให้ความสำคัญกับเรื่องของการออกแบบแสงธรรมชาติที่จะเข้าสู่ตัวบ้านใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ ซึ่งอย่างบ้านหลังนี้เราก็จะเห็นว่ามีการดีไซน์พวกสกายไลท์หลายจุดเลย ครับผม คือนอกจากสกายไลท์ที่เราอย่างเราคุยกันตรงโฟเย่หรือตรงไดนิ่งที่เจาะเป็นกลมๆแล้วเนี่ยก็ยังมีดีไซน์ในส่วนของห้องน้ำอะไรอย่างนี้ด้วย ใช่ถูกต้องพวกสกายไลท์พวกเนี้ยมันเหมือนทำอันเดียวแต่เราได้ทั้งแสงได้ทั้งกลิ่นได้ทั้งventilation เนี่ยครบหมดเลยเนี่ย ครับ เราก็คิดว่ามันก็คุ้มค่าที่จะใส่นะในทุกๆอันใช่แล้วผมว่าโอนเนอร์เขาก็จะรู้สึกได้ว่ามันถูกคิดมาดีประมาณนึงอะไรเงี้ยครับให้มันไม่มีปัญหาพวกนี้มันเป็นในเชิงของฟังก์ชันล้วนๆเลยที่จริงแล้วไม่ได้ในเชิงของความสวยงามขนาดนั้นใช่ ซึ่งอย่างในแง่ของดีเทลการดีไซน์เนี่ยตัวสกายไลท์เมื่อกี้เราก็ดูกันอยู่มันจะเป็นเหมือนปล่องขึ้นไปด้านบนใช่ไหมครับ ใช่ครับผม แล้วก็จะมีเป็นเหมือนระแนงหรือว่ากริล ครับ แล้วก็กระจกก็คือปิดอยู่ด้านบน ปิดอยู่ด้านบนใช่ก็ไอเรื่องกริลเนี่ยก็เป็นเรื่องพิเศษเพราะว่าอากาศขึ้นไปแล้วก็อาจจะต้องระบายออกใช่ไหมครับไม่งั้นมันก็จะติดอยู่ในนั้นนะเราก็เลยมีดีเทลไอเรื่องกริลเนี่ยเสริมเข้ามาเสมอ ครับ เวลาเราทำสกายไลท์แล้วก็ถ้าเรื่องกริลเนี่ยเป็นปัญหาต่อเนื่องไปกับแมลงทั้งหลายแหล่นะครับเพราะประเทศบ้านเรามันก็มีแมลงเยอะใช่ไหมยุ่งเยิงอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเสริมตัวระแนงกันแมลงได้อีกชั้นหนึ่งใช่ไหมครับ หรือว่าตะข่ายหรือลวดอะไรอย่าง เงี้ เงี้ ยใช่พวกนี้มันก็เสริมได้อีกชั้นหนึ่ง อืม ครับผมได้ ventilation ไม่ได้แมลงนะครับแล้วเราก็ได้แสงอะไรเงี้ยครับก็เป็นอีกดีเทลหนึ่งที่เรามักจะใช้ในงานเราแทบจะทุกงานเลยครับซึ่งจริงมาร์กเองเนี่ยก็คือเรียนแล้วก็ทำงานที่สิงคโปร์มาก่อนด้วยนะฮะ ใช่ครับใช่ครับแล้วก็มาร์กก็บอกพี่ว่าที่สิงคโปร์เองเขาก็มักจะทำสกายไลน์นี้เป็นแบบปกติเลยใช่ไหม ใช่ก็ค่อนข้างที่จะเห็นแพร่หลายในเมืองบริบทของเมืองเขามันค่อนข้างหนาแน่นถ้าเทียบกับเมืองไทยนะช่องเปิดก็อาจจะไม่ได้มีพื้นที่โล่งข้างๆให้แบบเจาะหน้าต่างเสมอไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นดีไซน์โซลูชันที่คนหลายคนมักจะเลือกใช้อย่างสมมติห้องแถวนะครับคลาสสิกก็คือห้องแถวตรงกลางมักจะมืดเสมอทำอย่างไรให้มันเอาแสงลงมาถึงข้างล่างได้หรืออากาศห้องน้ำที่มันอยู่กลางบ้านเนี่ยระบายอากาศออกไปได้แล้วด้านฟาสาดด้านเปิดจริงๆอ่ะให้มันเป็นห้องที่สำคัญกว่านั้นไม่งั้นเราก็ต้องดันห้องน้ำไปติดอยู่กับริมอาคารตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะไม่ได้หน้ากว้างที่เราอยากได้ครับซึ่งจริงๆท้ายที่สุดมันก็เป็นเรื่องของคุณภาพชีวิตนะเวลาที่แสงมันเข้าไปได้ถึงในหลายๆส่วนถูกต้องครับถ้าทำได้ก็มักจะดีกว่าเสมอแน่นอนต่อเจ้าของบ้าน